นะโซล่าคาร์ซิกแนลป่ะกูอ่านถูกป่ะอ่านว่าไงโอเคโอ้โหเห็นไฟเมื่อกี้กูตกใจเลยว่านึกว่ามีผับตรงนี้จริงๆไม่ใช่จริงๆมันคืออะไรไฟสัญญาณติดรถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมแล้วปกติทั่วไปคือเขาใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ก็ต่อสายเข้ามาไม่ต้องต่อสายเข้าไปเลยครับติดได้เลยคือมันเป็นแม่เหล็กแรงพุ่งครับไม่ติดเลยก็คือเอาตัวนี้ติดไว้บนหลังคารถติดได้เลยครับวางตั้งได้เลยครับวางตั้งได้เลยแล้วก็ตัวนี้เป็นแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์ไฟที่มี3 ระดับไฟมี3 ระดับด้วยเป็นยังไงเอ่ยระดับแรกนะครับนี่ใช้ของตำรวจเอาเป็นความรู้ใหม่เอาเป็นของตำรวจข้างบนสีแดงครับตัวนี้ใช้ของกู้ภัยในงานกู้ภัยตรงกลางกู้ภัยถ้าสีฟ้าเนี่ยฟ้าแดงนี่กู้ภัยนี่เกี่ยวกับงานหลวงครับงานหลวงพวกตีเส้นจราจรอะไรพวกนี้นะโอเคเพิ่งมีความรู้เนี่ยแล้วมาถึงเอาไปวางแล้วยึดยังไงบนหลังคารถแม่เหล็กดูดมาเลยเป็นแม่เหล็กมาถึงวางได้เลยแล้วไม่หลุดล่ะหลุดป่ะมันดูดแล้วจริงๆแล้วก็คือเราไปใช้ประโยชน์จริงๆใช่ไหมเนี่ยดูแล้วเหมือนกับหน่วยงานอื่นให้เราช่วยทำให้ก็เป็นไอเดียดีๆครับที่น้องเขาคิดได้แล้วก็ปกติก็ไม่ต้องไปเสียบสายอะไรวุ่นวายนะต่อนู่นนี่นั่นเวลาเป็นคันก็ยกไปตั้งทำไมได้เลยยกไปวางได้เลยจบข่าวโอเคครับถ้าใครสนใจก็ไปสั่งทำว่ารับสั่งทำป่ะขายอันเท่าไหร่เนี่ย10,000 กว่าพอรุ่นทดลองก่อนพอทำเยอะๆอะไรเข้าก็คงจะถูกลงนะครับก็ลองดูฮะไปที่วิทยาลัยอะไรนะพวกเราการอาชีพปักท่อแผนกช่างไฟฟ้ากำลังครับลองดูครับขอบคุณครับก็เพิ่งรู้ครับวันนี้ข้างบนสัญญาณไฟตำรวจอันนี้ไฟกู้ภัยแล้วก็อะไรงานหลวงขอบคุณครับ